ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai with Grace นะคะวันนี้เราจะมาเรียน expression หนึ่งที่คนไทยชอบใช้นั่นก็คือไหนก็แล้วซึ่งในภาษาอังกฤษก็เหมือนกับคำว่า to seize the opportunity หรือว่า it's not my plan A but then I might as well do this ก็คือคุณไม่ได้ตั้งใจที่จะทำสิ่งนี้แต่ว่าไหนมีโอกาสแล้วเพราะว่าคุณมีโอกาสแล้วก็เลยทำมันไปเรามาดูตัวอย่างที่1กันนะคะไหนก็มาถึงที่นี่แล้วไปคุยกับคนอื่นสิโอเค let's break it down ไหนก็แล้ว in this case it's ไหนก็มาถึงที่นี่ arrive here come here แล้ว already since you're here already ไปคุยกับคนอื่นสิ go talk to other people ไปคุยกับคนอื่นสิตัวอย่างที่2ไหนก็มาประเทศไทยแล้วทำไมไม่เรียนภาษาไทยด้วยล่ะ let's break it down ไหนก็มาประเทศไทยแล้ว since you're here in Thailand already since you come to Thailand already bracket you might as well seize this opportunity although I know it's not your plan A to learn Thai but use this opportunity to learn Thai ทำไมไม่เรียนภาษาไทยล่ะ Why don't you learn Thai เรามาดูตัวอย่างที่3กันนะคะไหนก็เรียนภาษาไทยแล้วทำไมไม่เรียนภาษาลาวด้วยล่ะ Let's break it down here since you're learning Thai already why don't you learn Laos as well ไหนก็จุดแล้วในกรณีนี้เป็นเรียนภาษาไทย since you're already learning Thai already ทำไมไม่เรียนภาษาลาวด้วยล่ะ why don't you learn Laos as well take this opportunity เรามาดูตัวอย่างที่4กันนะคะสมมุติว่าคุณได้ทุนการศึกษาไปเรียนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ในช่วงปิดเทอมคุณจะไปเที่ยวฝรั่งเศสมีคนถามคุณว่าทำไมถึงจะไปฝรั่งเศสจะไปเที่ยวฝรั่งเศสทำไมคุณอาจจะตอบว่าไหนก็ได้วีซ่าชรังเก้นแล้วก็เลยจะไปเที่ยวฝรั่งเศสไหนก็แล้วในกรณีนี้ไหนก็ได้ Schengen visa since I already have the Schengen visa ก็เลยจะไปเที่ยวประเทศฝรั่งเศส so I might as well go to France to travel มาดูตัวอย่างที่5กันนะคะตัวอย่างสุดท้ายสมมติว่ามีนักเรียนคนหนึ่งเรียนมาอยู่ปี3แล้วที่มหาลัยแล้วรู้สึกไม่ชอบไม่อยากเรียนต่อไม่ไหวแล้วเพราะว่าไม่ชอบสิ่งที่เรียนแม่เขาอาจจะบอกว่าไหนก็เรียนมา3ปีแล้วเรียนต่ออีกปีนึงนะเรียนให้จบอีกแค่1ปีไหนก็แล้วไหนก็เรียนมา3ปีแล้ว since you have already studied for 3 years เรียนต่อให้จบนะ keep studying finish what you have started so just one more year อีกแค่1ปีถ้ามีใครสนใจอยากจะเห็นตัวอย่างเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะฟังคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษใน Patreon Grace จะอธิบายเพิ่มเติมเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็จะทำ PDF ถ้าใครสนใจก็เข้าไปนะคะ Grace จะวางลิงก์ไว้ข้างล่างไหนก็เข้ามาดูวิดีโอของ Grace แล้วทำไมไม่ลองกด subscribe ดูล่ะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดี